นิสัยของเศรษฐีครับในอีพิโซดนี้ผมมีโอกาสได้อ่านหนังสือของคุณดีนกราซิโอซีนิสัยที่จะทำให้เรามีความมั่งคั่งในชีวิตหากเลอร์เนอร์ได้เรียนรู้ตำราความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเล่มไหนก็ตามความสำเร็จขึ้นอยู่กับนิสัยกิจวัตรและการลงมือทำไม่ได้ขึ้นอยู่กับพรสวรรค์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคชะตาที่ควบคุมไม่ได้ฉะนั้นแหละครับมันจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลยความมั่งคั่งและความสำเร็จในชีวิตเกิดขึ้นจากนิสัยและการตัดสินใจของเราในเอพิโซดนี้เราจะมาเรียนรู้กับหนังสือนิสัยของเศรษฐีครับ You are listening to The Library Podcast. The Library Premium Content เราได้นำเนื้อหาจากทุกตำราความสำเร็จมาถ่ายทอดเป็นเนื้อหาพิเศษทั้งการเอาชนะทุกสมรภูมิชีวิตจากตำราพิชัยสงครามการต่อยอดความสำเร็จที่ดีสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่จากตำรา Good to Great หรือการค้นหาความสำเร็จและความหมายของชีวิตจากตำรา Start with Why และตำราความสำเร็จด้านอื่นๆที่พร้อมจะยกระดับชีวิตสู่ความสำเร็จให้กับทุกท่านเรายินดีและเป็นเกียรติที่จะได้เป็นเพื่อนร่วมทางทุกท่านสามารถเข้ามาเรียนรู้เนื้อหาพิเศษกับเราได้แล้ววันนี้ที่ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระในเอพิโซดนี้เราจะมาพูดถึงนิสัยของเศรษฐีครับผู้เขียนหนังสือเล่มนี้คุณดีนกราซิโอซีครับเป็นคนที่ให้แรงบันดาลใจกับคนทั้งโลกนับล้านผมมีโอกาสได้อ่านหนังสือเล่มนี้ต้องบอกก่อนว่าความสำเร็จเกี่ยวข้องกับนิสัยโดยตรงครับนิสัยคือกิจวัตรที่เราทำวันแล้ววันเล่าและเจ้ากิจวัตรนั้นก็จะหล่อหลอมตัวตนของเราให้เป็นโชคชะตานี่คืออีกสิ่งหนึ่งที่ตัวผมเองค่อนข้างจะพูดบ่อยนิสัยสามารถฝึกได้และถ้าเราไม่ฝึกมันก็ไม่ต่างจากการที่เราปล่อยให้นิสัยของเราจมอยู่กับความล้มเหลวนิสัยที่ดีเป็นสิ่งที่ต้องฝึกครับโดยเฉพาะนิสัยความสำเร็จดังนั้นในเอพิโซดนี้จึงเป็นโอกาสดีที่ผมจะพาเลิร์นเนอร์มาเรียนรู้นิสัยของเศรษฐีก่อนอื่นผมอยากจะถามเลิร์นเนอร์ทุกท่านก่อนนิสัยของการที่จะร่ำรวยหรือประสบความสำเร็จทุกท่านคิดว่ามีนิสัยอะไรบ้างครับที่จำเป็นสำหรับความปรารถนานั้นลองตอบหรือลองเขียนดูลงไปก็ได้ครับไม่มีผิดมีถูกเพราะผมเองก็เชื่อว่าทุกท่านก็จะมีปรัชญาในการสร้างชีวิตแตกต่างกันไปฉะนั้นหลังจากนี้เราจะมาเพิ่มเติมนิสัยของการเป็นเศรษฐีของคุณดีนกราซิโอซีกันและเช่นเคยครับคุณผู้ฟังอยากได้เนื้อหาจากหนังสือนิสัยของเศรษฐีครบถ้วนคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือได้จาก The Library Shop นะครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระครับนิสัยแรกที่คุณดีนกราซิโอซีบอกอาจจะไม่ใช่นิสัยแต่เป็นกรอบความคิดในการรับมือกับชีวิตความสำเร็จครับบทที่ 1ถึงเวลาเหมาะสมในการเปลี่ยนแปลงคุณต้องอบรับการเปลี่ยนแปลงครับนี่คือนิสัยแรกที่หนังสือเล่มนี้บอกให้เราเข้าใจกันก่อนคนที่สำเร็จทุกคนต้องรับมือกับการเปลี่ยนแปลงเสมอคนที่ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงและไม่เปลี่ยนแปลงชีวิตก็จะอยู่กับที่แล้วเขาก็จะเจอกับความล้มเหลวในท้ายที่สุดมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงครับแต่ความสำเร็จต้องพึ่งพาสิ่งนั้นฉะนั้นครับสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับบทนี้และเป็นนิสัยที่เราจะต้องยอมรับไม่ว่าเราจะอยากเปลี่ยนแปลงหรือไม่ก็ตามแต่ถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จเราต้องหาการเปลี่ยนแปลงในชีวิตให้ได้เราจะทำสิ่งเดิมๆที่เคยทำอยู่ไม่ได้นั่นเองหากเราอยากจะยกระดับชีวิตซึ่งผู้เขียนก็ได้เขียนไว้ว่าหากท่านกำลังอ่านหนังสือเล่มนี้อยู่มันหมายความว่าท่านมีความปรารถนาที่จะมีชีวิตที่ดีมากขึ้นตอนนี้ท่านก็กำลังลงมือเปลี่ยนแปลงความคิดและมันก็จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านในอนาคตผมชอบหัวข้อนี้ที่คุณดีนเขาได้เขียนมาจงอย่าปล่อยให้พวงมาลัยเคลื่อนรถไถไปเองโดยอัตโนมัติอย่าปล่อยให้ตัวเราอยู่กับโหมดออโต้ไพลอตนานเกินไปครับผมจะอธิบายตัวนี้ก่อนโหมดออโต้ไพลอตในการใช้ชีวิตเป็นแบบไหนสมมุติว่าเราตื่นเวลาเดิมทำงานแบบเดิมๆแล้วก็ใช้กิจวัตรเดิมๆโดยที่ไม่รู้ว่ามีเป้าหมายอะไรเราก็จะวนเวียนอยู่กับกิจวัตรแบบนั้นครับหากเราใช้โหมดออโต้ไพลอตในการใช้ชีวิตบ่อยๆเราจะไม่มีความสุขครับเราจะไม่เจอความสุขเลยเราจะพบแต่ความว่างเปล่าลองดูชีวิตของพวกเราอยู่ในตอนนี้ครับคุณดินก็บอกว่าเรากำลังปล่อยให้ชีวิตหรือพวงมาลัยชีวิตเคลื่อนไปเองโดยอัตโนมัติแล้วเราไม่ได้ควบคุมเลยหรือเปล่าเรามีนิสัยในการทำสิ่งเดิมๆจนเคยชินทุกวันอยู่หรือไม่มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับว่าชีวิตของเรามีนิสัยจำเจและทำอะไรซ้ำไปซ้ำมาหรือเปล่าแต่มันเกี่ยวกับว่าสิ่งที่เราท
เราหลับหูหลับตาทำสิ่งเดิมๆหรือไม่หากเป็นงานที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้เราหลับหูหลับตาทำเป็นงานรูทีนแล้วก็ไม่ได้พัฒนาอะไรหรือเปล่าหรืออาจจะเรียกได้ว่าเช้าชามเย็นชามถ้าเราทำงานแบบนั้นงานจะกลายเป็นลูปนรกที่เราจะไม่อยากเข้าไปอยู่แต่ถ้าเราทำงานโดยที่มีเป้าหมายและรู้ว่าผลลัพธ์หรือ career path ที่เราอยากจะเติบโตไปเป็นแบบไหนเราจะรู้สึกสนุกกับการทำงานหรือแม้แต่เรื่องความปรารถนาในการประสบความสำเร็จบางคนอาจจะหวังว่าปัจจัยภายนอกจะช่วยเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ทั้งเศรษฐกิจระบบโลกเทรนด์การเปลี่ยนแปลงต่างๆบางคนอาจจะรอให้ใครสักคนยื่นมือเข้ามาเป็นตัวแทนแห่งโชคชะตาแต่เมื่อเขายิ่งรอเขาจะยิ่งไม่เจออะไรเลยเพราะในความเป็นจริงแล้วเราเนี่ยแหละคือเครื่องควบคุมอุณหภูมิชีวิตของตัวเองหากเราอยากจะถูกลอตเตอรี่เราก็ต้องไปซื้อลอตเตอรี่แต่ในขณะที่บางคนอยากถูกลอตเตอรี่แต่ไม่ไปซื้อลอตเตอรี่เขาก็จะไม่มีทางถูกเลยผมเชื่อว่าตรงนี้ทุกท่านเห็นภาพและหากพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงครับคุณดีนกราเซียลซีเขาก็ได้เขียนว่าคุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงแบบ180หรือ360องศาไม่ต้องเปลี่ยนแปลงขนาดนั้นแต่เปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นอย่างน้อยวันละ 1% เท่านี้ก็พอแล้วสมมุติว่าคุณผู้ฟังเป็นคนตื่นนอนเวลาเดิมแล้วก็รู้สึกว่าตื่นเวลาเนี้ยรู้สึกยุ่งเหยิงมากเลยเวลาไปทำงานก็เกือบสายตลอดลองเปลี่ยนตื่นนอนให้เร็วขึ้นสัก10 นาทีเชื่อเถอะครับแค่ตื่นนอนเร็วขึ้น10 นาทีท่านจะเห็นการเปลี่ยนแปลงบางอย่างอย่างที่1ความยุ่งเหยิงจะน้อยลงอย่างที่2ท่านจะมีเวลาเตรียมตัวมีเวลาทบทวนตัวเองมากขึ้นนี่คือผลลัพธ์จากการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆหรือแม้แต่การทำงานก่อนที่จะลงมือทำงานลองจัดโต๊ะดูก่อนถ้าสภาพแวดล้อมดูเรียบร้อยเป็นระเบียบคุณอาจจะคิดงานได้มากขึ้นก็ได้มันคือการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆครับหรือถ้าอยากจะดูแลสุขภาพเปิดตู้เย็นออกมาอาหารที่ท่านดองไว้ในนั้นคืออะไรลองเปลี่ยนประเภทอาหารให้มีผลดีต่อสุขภาพมากขึ้นนั่นก็เป็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆครับแล้วมันจะต่อยอดไปสู่ความสำเร็จที่ใหญ่กว่านั้นเขาได้เขียนประโยคนึงของคุณจอห์นพอลเดอโจเรียครับความแตกต่างระหว่างคนที่ประสบความสำเร็จกับคนที่ไม่ประสบความสำเร็จคือสิ่งนี้คนที่ประสบความสำเร็จจะทำในสิ่งที่คนล้มเหลวไม่อยากทำผมว่านี่เป็นอีกประโยคนึงที่ค่อนข้างลึกซึ้งเพราะคนที่ประสบความสำเร็จจะมีนิสัยบางอย่างที่เป็นตัวผลักดันพวกเขาอย่างที่1เขาทำงานหนักซึ่งแน่นอนมนุษย์ชอบความสบายใช่ไหมครับอย่างที่2เขาจะดูแลสุขภาพดูแลมิติจิตวิญญาณของตัวเองซึ่งมันเป็นสิ่งที่จะต้องใช้เวลามันคือเหตุผลที่ว่าทำไมคนที่ประสบความสำเร็จเขาดูเหมือนคนโชคดีตลอดเลยแต่ในความเป็นจริงเขาสร้างนิสัยที่จะรองรับโชคดีมาตั้งแต่แรกแล้วครับนี่คือที่มานิสัยของเศรษฐีครับผมได้ปูพื้นฐานเรื่องของบทที่1ไปแล้วท่านต้องรับการเปลี่ยนแปลงให้ได้ครับถึงแม้บางครั้งจะรู้สึกอึดอัดแต่ทุกๆครั้งที่เราเปลี่ยนแปลงอะไรแล้วรู้สึกอึดอัดนั่นแหละครับคือการออกจากคอมฟอร์ตโซนในรูปแบบหนึ่งต่อไปจะเป็นบทที่2ที่ผมจะเอามาให้รากฐานของความสำเร็จผมอยากให้ทุกท่านลองคิดตามประโยคนี้ที่คุณดีนเขาได้เขียนออกมาหนึ่งในปัญหาของชีวิตยุคปัจจุบันที่เรากำลังเผชิญอยู่ก็คือเรามีตัวเลือกเยอะเกินไปเราจะต้องพบเจอกับหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตที่เข้ามาช่วงชิงความสนใจของเราหลายอย่างเราไม่สามารถจัดการได้มันก็จัดการเราเสียเองผมอยากให้เราโฟกัสตรงคำว่าเรามีตัวเลือกมากมายในการทำสิ่งต่างๆผลกระทบที่เราได้รับจากการมีตัวเลือกเยอะก็คือเราจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเราต้องการอะไรเราจะมีเป้าหมายไม่ชัดเจนนั่นเองดังนั้นในกฎข้อนี้ครับต้องมีเป้าหมายและวิสัยทัศน์ครับนี่คือ1รากฐานของความสำเร็จในทุกๆด้านหากเราทำอะไรแล้วเราไม่มีเป้าหมายมันก็ไม่ต่างจากการเดินเรือที่หลงทางผมเชื่อว่าเกิน 50% เวลาเราไปถามใครว่าเขามีเป้าหมายอะไรหลายครั้งที่เราจะอึ้งตอบไม่ถูกเพราะว่าเป้าหมายเราก็ไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นผมเชื่อว่าหลายครั้งจะมีโมเมนต์ที่เรารู้สึกแบบนั้นมีส่วนหนึ่งที่สนใจของหนังสือเล่มนี้จากประสบการณ์ของผู้เขียนครับมีอยู่ครั้งหนึ่งเขาได้สุ่มถามคนจำนวน5คนว่าอะไรคือสิ่งที่เขาไม่ต้องการในชีวิตคำตอบที่เขาได้รับก็คือทุกคนตอบได้ว่าเขาไม่ต้องการอะไรในชีวิตเช่นเขาไม่อยากได้เงินเดือนเท่าเดิมและไม่อยากทำงานที่กำลังทำอยู่เขาไม่อยากให้สามีภรรยาจ้องจับผิดเรื่องเงินและเวลาในการอยู่บ้านหรือบางคนก็บอกว่าฉันไม่อยากขับรถแบบนี้อีกต่อไปแล้วเพราะมันเก่าสิ่งที่เขาได้อธิบายให้ฟังก็คือคำว่าฉันไม่อยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้หลุดออกมาจากปากผู้คนได้คล่องแคล่วมากๆเกือบทุกคนตอบได้ครับว่าชีวิตนี้ไม่ต้องการอะไรแต่ทีนี้คุณดีนเขาเปลี่ยนคำถามถ้างั้นคุณตอบมาหน่อยในชีวิตนี้คุณปรารถนาที่จะต้องการอะไรสิ่งที่น่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับ
หลังจากที่คุณดีนได้ถามคำถามนี้ไปแล้วเขาสัมผัสได้ถึงความงุนงงครับเพราะแทบไม่มีใครตอบได้เลยว่าคุณต้องการอะไรกันแน่มันไม่ต่างจากการที่ผู้คนกำลังบอกว่าเรากำลังขับรถอย่างรวดเร็วซึ่งมีความเร็วถึง100ไมล์ต่อชั่วโมงแต่ผมเองก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าต้องการไปรัฐฟลอริดาเท็กซัสหรือแอริโซนาเพราะเราเองก็ไม่รู้ว่าเราต้องการไปที่ไหนนี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่กำลังเป็นเราทุกคนตอบได้ว่าเราไม่ต้องการอะไรแต่พอเปลี่ยนคำถามว่าแล้วเราต้องการอะไรเรามักจะตอบไม่ได้ครับทีนี้พอเอามาเปรียบเทียบกับบริบทในชีวิตจริงผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังน่าจะเคยเจอคนรอบตัวที่บ่นตลอดเลยเวลาเจอปัญหาแล้วก็บ่นแต่เขาเองก็ยังไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรกันแน่แต่เขารู้ว่าเขาไม่ต้องการอะไรและยิ่งเราโฟกัสกับสิ่งไหนมากกฎแห่งแรงดึงดูดจะทำงานครับสมมุติว่าผมไม่ชอบงานที่ทำมากเลยแต่ผมก็ไม่รู้นะว่าผมจะเปลี่ยนแปลงอะไรผมก็จะต้องจมปลักกับความทุกข์ระทมนั้นไปเรื่อยๆฉะนั้นอาจจะบอกได้ว่านี่คืออีกความจริงอันน่าเศร้าในการเป็นมนุษย์ไม่สำคัญว่าคุณจะไปได้เร็วแค่ไหนไม่สำคัญว่าคุณจะมีความกระตือรือร้นขนาดไหนเพราะหากคุณไม่มีวิสัยทัศน์และความชัดเจนในเป้าหมายคุณจะไม่มีทางทำตามเป้าหมายของคุณได้แน่ๆเพราะคุณไม่มีมันมาตั้งแต่แรกต้องบอกก่อนว่าตอนผมอ่านบทนี้ผมรับรู้ได้ถึงความลึกซึ้งและความจริงบางอย่างเราทุกคนต่างใช้ชีวิตโดยมีสมองแบบรถเฟอร์รารี่ครับแต่กลับไม่มีระบบ GPS นำทางและเราไม่ได้ใส่ใจกับสิ่งนั้นมากพอนี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่กำลังเป็นฉะนั้นครับในบทนี้เราจะมาสร้างนิสัยในการตั้งเป้าหมายให้เป็นครับเขาได้เขียนไว้ว่าสิ่งที่เราจะมาศึกษาก็คือบางครั้งการตั้งเป้าหมายดูเหมือนจะเป็นเรื่องยากโดยเฉพาะตอนที่รอบๆตัวของเรามีแต่เสียงจอกแจกยุ่งวุ่นวายหรือน่ากลัวทุกท่านเห็นอะไรไหมครับหากเราใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่กับความยุ่งเหยิงและความเร่งด่วนเราจะแทบไม่มีโอกาสมาทบทวนตัวเองและถ้าเราไม่ได้ทบทวนตัวเองเราก็จะไม่รู้จักตัวเองและถ้าเราไม่รู้จักตัวเองการตั้งเป้าหมายจะไม่ชัดเจนเลยสิ่งแรกที่คุณดีนเขาแนะนำในเรื่องของการตั้งเป้าหมายก็คือเราต้องรู้ก่อนว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนในแผนที่ชีวิตผมอยากให้คุณผู้ฟังลองเขียนหรือคิดในหัวก่อนก็ได้ว่าในตอนนี้ชีวิตของท่านเจอปัญหาอะไรอยู่บ้างมีปัญหาอะไรที่รู้สึกว่าอยากจะแก้หรืออยากจะหลุดออกจากพัฒนาการนี้มากเลยลองลิสต์ออกมาครับหรือจะลองเขียนออกมาก็ได้มีอะไรที่คุณหนักใจเขียนออกมาให้หมดเลยทีนี้ก็ลองเปลี่ยนดูว่าปัญหาที่ท่านกำลังเจออยู่ในตอนนี้ท่านอยากจะแก้ไขให้มันมีหน้าตาเป็นอย่างไรอยากจะเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์เหล่านั้นให้เป็นแบบไหนลองตอบดูครับถ้าหากให้ผมเดาเป้าหมายที่เรามักจะตั้งกันอยากจะมีหุ่นที่ดีมากขึ้นอยากจะมีสุขภาพดีมากขึ้นอยากจะมีรายได้มากขึ้นอยากจะมีงานในฝันที่ได้ทำหรือบางท่านอาจอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองผมเชื่อว่านี่จะเป็นเป้าหมายหลักๆที่เรามักจะเขียนซึ่งไม่มีผิดมีถูกเราทุกคนต่างมีเป้าหมายที่ซ่อนอยู่ครับคุณนีเขาก็แนะนำต่อว่าถ้าอย่างนั้นลองถามดูอีกรอบทำไมคุณถึงอยากได้เป้าหมายนั้นจะคล้ายๆกับ Start with Why ครับคุณนีเขาลองถามดูว่าทำไมคุณถึงอยากจะยกระดับรายได้ของคุณให้เติบโตไปอีกทางหนึ่งทำไมท่านอยากรวยขึ้นเป้าหมายจริงๆคืออะไรท่านอยากรวยขึ้นเพราะว่าอยากจะทำให้คนรอบตัวมีความสุขมากขึ้นเช่นคนในครอบครัวหรือท่านอยากจะร่ำรวยมากขึ้นเพื่อที่จะได้รับการยินยอมจากสังคมหากเราได้คำตอบนี้มันจะสะท้อนตัวตนที่เราเป็นได้ครับหรืออีกข้อหนึ่งทำไมคุณถึงอยากจะก่อตั้งธุรกิจเป็นของตัวเองคุณอยากตั้งธุรกิจจริงหรือเปล่าหรือคุณแค่เห็นว่าคนอื่นเขาทำธุรกิจแล้วดูร่ำรวยคุณเลยอยากทำตามเห็นไหมครับมันจะเริ่มมีคำตอบออกมาทำไมคุณจึงอยากจะทำให้บริษัทของคุณพัฒนางานที่คุณทำอยู่ในตอนนี้ทำไมคุณถึงกำลังทำอยู่งานที่คุณกำลังก้มหน้าก้มตาทำขยันไปเลยคุณมีเป้าหมายอะไรกับงานนี้หรือคุณแค่ทำไปวันๆถ้าหากคุณทำงานอย่างมีวิสัยทัศน์คุณน่าจะมีความสุขสิแต่ถ้าคุณไม่มีความสุขกับงานที่ทำแสดงว่ามันต้องมีการตัดสินใจบางอย่างที่ผิดพลาดเกิดขึ้นในชีวิตและคุณต้องรีบเปลี่ยนแปลงการถามว่าทำไมเราถึงอยากมีเป้าหมายนี้มันเป็นคำตอบที่เราสามารถเอาไปปรับใช้กับชีวิตได้และที่สำคัญก็คือท่านจะรู้จักตัวเองมากขึ้นครับเขาจึงได้บอกไว้ว่าคำถามที่เรามักจะไม่ได้ถามตัวเองก็คือวัตถุประสงค์ของการกระทำของเราคืออะไรซึ่งเป็นสิ่งที่อันตรายมากๆเพราะเราจะไม่มีเป้าหมายเลยทีนี้หลังจากที่คุณผู้ฟังได้ตอบคำถามไปแล้วจะมีอีกข้อหนึ่งที่คุณดีนเขาอยากให้ทำครับเขาบอกว่านี่คือสิ่งที่เขาชอบมากที่สุดเป็นแบบฝึกหัดที่ชื่อว่าถามลึกลงไป7ระดับครับถามว่าทำไม7รอบนั่นเองสมมุตินะครับผม
ปรารถนาว่าผมอยากมีธุรกิจผมก็ถามตัวเองต่อแล้วทำไมผมถึงอยากมีธุรกิจผมอยากจะร่ำรวยขึ้นทีนี้ผมจะถามต่อทำไมผมถึงอยากร่ำรวยขึ้นถามอยู่อย่างนี้7 รอบครับและคุณดีนบอกว่าต้อง7 รอบเท่านั้นห้ามน้อยกว่านี้ห้ามเกินด้วยและผมเองก็อยากจะบอกว่าผมได้ลองทำครับแล้วผมเจอคำตอบบางอย่างที่มันสามารถเปลี่ยนแปลงตัวผมได้เลยผมอยากให้เลิร์นเนอร์ลองถามทำไม7 ครั้งดูกับความปรารถนาที่ท่านได้ตั้งเอาไว้และหนังสือเล่มนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านโดยไม่รู้ตัวครับเอาล่ะครับหากท่านฟังมาถึงตรงนี้ก่อนที่จะไปบทต่อไปผมอยากให้คุณผู้ฟังโฟกัสกับเป้าหมายของตัวเองแล้วถามว่าทำไมสัก7 ครั้งเพื่อที่จะได้คำตอบแล้วเราค่อยไปกันที่บทต่อไปส่วนที่3ที่ผมอยากจะเอามาให้เลิร์นเนอร์ได้เรียนรู้ก็คือหาวายร้ายภายในตัวคุณให้เจอครับวายร้ายในที่นี้คือนิสัยแย่ๆความคิดในด้านลบกรอบความคิดที่ไม่ได้ถูกฝึกฝนเราทุกคนมีวายร้ายภายในตัวครับหรือแม้แต่ประสบการณ์ด้านลบที่เราอาจจะเรียกว่าปมในวัยเด็กอันนั้นก็เป็นวายร้ายภายในตัวของเราความล้มเหลวในชีวิตส่วนใหญ่ก็เกิดจากนิสัยที่ไม่ได้ถูกฝึกฝนนั่นคือนิสัยวายร้ายที่เราจะต้องฝึกฝนเพื่อที่จะยกระดับความสำเร็จในชีวิตวายร้ายสำหรับใครบางคนก็คือการดูถูกตัวเองเช่นแกทำไม่ได้หรอกหรืออะไรทำให้แกคู่ควรกับความปรารถนานั้นบางคนอาจจะเป็นการมองโลกในแง่ลบวายร้ายภายในตัวของเรามีมหาศาลหรือแม้แต่วายร้ายที่อยู่ในโลกภายนอกอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ดีสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวยต่อความสำเร็จเราจะต้องหาวายร้ายเหล่านั้นให้เจอครับมีนิทานเรื่องหนึ่งครับที่คุณดีนเขาได้เขียนออกมานิทานจากคุณยายชนเผ่านาวาโฮในตัวตนของเราจะมีหมาป่าอยู่2 ตัวก็คือหมาป่าสีขาวกับหมาป่าสีดำสีขาวก็คือหมาป่าที่ดีสีดำก็คือหมาป่าที่เป็นวายร้ายหมาป่า2 ตัวนี้จะแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันอยู่ตลอดเวลาส่วนหมาป่าตัวไหนจะชนะในการต่อสู้ก็คือหมาป่าที่เราให้อาหารมันมากที่สุดหมาป่า2 ตัวนั้นอยู่ในใจของเรานี่เองครับฉะนั้นแล้วคำถามในตอนนี้ก็คือคุณผู้ฟังเลี้ยงหมาป่าตัวไหนอยู่ในตอนนี้นิสัยที่คุณทำเป็นหลักในแต่ละวันเป็นนิสัยที่ส่งผลอย่างไรกับอนาคตความสำเร็จหรือล้มเหลวและผมก็จะถามอีกคำถามหนึ่งท่านอยากให้อาหารแก่หมาป่าตัวไหนครับผมเชื่อว่าเกิน 90% อยากให้หมาป่าตัวสีขาวได้รับพลังงานเราจะมาฝึกหมาป่าตัวนั้นกันเราจะมาฝึกนิสัยที่ยอดเยี่ยมเพื่อต่อยอดสู่ความสำเร็จกันอย่างแรกที่คุณดีนเขาแนะนำก็คือการที่เราจะให้อาหารกับหมาป่าด้านดีเนี่ยสิ่งแรกที่เราเริ่มได้ตอนนี้เลยก็คือ input ที่เรารับครับข่าวสารสื่อหรือประสบการณ์ต่างๆเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะรับ input ในด้านดีหรือด้านลบเพราะถ้าหากเรา input เรื่องราวด้านลบบ่อยๆมันก็ไม่ต่างจากการที่เราเติมอาหารให้หมาป่าสีดำเลยฉะนั้นนี่คือวิธีแรกในการที่จะทำให้หมาป่าตัวสีขาวแข็งแกร่งมากขึ้นข้อมูลรายวันส่วนใหญ่ที่เราพบมักจะเป็นด้านลบครับหากคุณผู้ฟังยังจำหนังสือ The Power of Bad ได้น่าจะจำกันได้ดีว่าพลังด้านลบมักจะดึงดูดความสนใจของมนุษย์หากเราเปิดข่าวที่มันเป็นด้านลบเนี่ยมันดึงความสนใจเราได้มากเลยนั่นแหละครับคือสิ่งที่เราจะต้องตระหนักให้มากเพราะถ้าหากเราปล่อยให้ตัวเองโฟกัสอยู่แต่ข่าวด้านลบบ่อยๆเราจะกลายเป็นคนคิดลบไปโดยปริยายครับอาจจะพูดได้อีกอย่างก็คือการตั้งมั่นอยู่กับความคิดในเชิงบวกและระดับความสำเร็จเป็นเรื่องยากเนื่องจากข่าวสารทุกคนทุกแห่งที่เราได้รับดูเหมือนจะถูกกำหนดให้เป็นข่าวด้านลบเป็นที่เรียบร้อยแล้วมีผลการวิจัยจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียครับชี้ว่าโดยเฉลี่ยมนุษย์จะใช้ความคิดนึกถึงสิ่งต่างๆจำนวน 70,000 เรื่องต่อวันและจำนวน 80% เป็นความคิดในด้านลบครับนี่คือค่าเฉลี่ยของมนุษย์ส่วนใหญ่นะครับตัวแปรสำคัญก็คือการเสพข่าวด้านลบนี่คือตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดสถิติอันน่าขนลุกขึ้นมาฉะนั้นแล้วการรับข่าวสารด้านลบในปริมาณที่มากจะทำให้วายร้ายภายในตัวของเราแข็งแกร่งขึ้นมันจะเปลี่ยนความคิดและเมื่อความคิดเราเปลี่ยนไปในด้านลบคำพูดการกระทำก็จะเปลี่ยนตามฉะนั้นอินพุตที่เรารับในแต่ละวันเป็นอะไรที่สำคัญมากและไม่ดูไม่ได้และวิธีแรกที่คุณดีนกราซิโอซีเขาแนะนำก็คือไม่ต้องดูข่าวครับเขาบอกแบบนี้เลยเพราะอะไรเพราะว่าข่าวส่วนใหญ่เป็นข่าวในด้านลบหากข่าวสารส่วนใหญ่มีแต่ข่าวด้านลบการที่จะไม่ดูอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าเพราะถ้าหากเรื่องใดมันสำคัญจริงเดี๋ยวก็จะมีคนมาบอกเราเองลองหยุดเสพข่าว30 วัน
รวมถึงโซเชียลมีเดียด้วยครับและทำสิ่งต่างๆที่คุณสามารถยกระดับความสำเร็จของตัวเองได้อาจจะเป็นการนั่งสมาธิทำอาหารสุขภาพออกกำลังกายให้มากขึ้นผมเข้าใจครับว่ามันไม่ง่ายแต่มันสามารถฝึกกันได้เพราะไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามการหยุดอ่านข่าวและลงมือทำกิจกรรมเพื่อยกระดับชีวิตมันเป็นเหมือนการชำระล้างกระบวนการคิดมันเป็นการทำให้หมาป่าสีดำอ่อนแอลงครับฉะนั้นสิ่งแรกที่หนังสือเล่มนี้แนะนำก็คือไม่ต้องเสพข่าวแต่คำถามก็คือแล้วถ้าเราเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับข่าวเราควรทำอย่างไรอันนี้ก็อาจจะยากนิดนึงแต่ผมอาจจะแนะนำได้ว่าทุกๆครั้งที่คุณผู้ฟังเสพข่าวหรือต้องจำเป็นต้องทำเกี่ยวกับข่าวด้านลบในเวลาอื่นๆลองหาข่าวด้านดีหรือลองหาสิ่งที่เป็นพลังงานบวกเพิ่มมากขึ้นอันนี้อาจจะช่วยทดแทนกันได้เพราะเรื่องของการรับอินพุตเป็นเรื่องของจิตใต้สำนึกครับจิตใต้สำนึกไม่ได้คัดกรองเลยว่าเราจะรับอะไรเข้ามาในแต่ละวันหากเราไปเจอกับอะไรจิตใต้สำนึกรับมาทั้งหมดเลยอย่างที่สองที่ผู้เขียนแนะนำครับพยายามลงมือทำในสิ่งที่คุณเก่งไม่ใช่สิ่งที่คุณไม่เก่งมองหาจุดเด่นของตัวเองแล้วเพิ่มจุดเด่นไม่ใช่กลบจุดด้อยเพราะถ้าเรากลบจุดด้อยเราจะไม่รู้ว่าตัวตนที่เจ๋งที่สุดของเราจะเป็นแบบไหนเพราะมนุษย์ถูกสร้างให้มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันคุณดีนเขาจึงแนะนำว่าวายร้ายหรือม้าป่าสีดำภายในตัวของคุณจะแข็งแกร่งขึ้นเมื่อคุณมัวแต่ใช้เวลาและความพยายามทำในสิ่งที่คุณไม่เก่งครับยิ่งคุณทำในสิ่งที่ตัวเองไม่เก่งคุณจะรู้สึกว่าคุณทำเท่าไหร่มันก็ทำไม่ดีนี่คืออีกกับดักหนึ่งที่มนุษย์ทุกคนเกือบจะต้องเจอเพราะตอนที่เราอยู่ในสถาบันการศึกษาเรามักจะถูกสอนให้กลบจุดด้อยมากกว่าที่จะโฟกัสจุดเด่นแต่อีกความจริงหนึ่งก็คือการทำในสิ่งที่คุณไม่เก่งเนี่ยแหละจะทำให้คุณสูญเสียความมั่นใจเด็กหลายๆคนจึงไม่รู้ว่าชีวิตนี้ต้องการอะไรเพราะเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจุดเด่นของเขามันคืออะไรกันแน่เพราะว่าหากคุณผู้ฟังเดินเข้าไปในโรงเรียนแล้วไปถามเด็กสักคนว่ารู้สึกไม่พอใจอะไรกับการเรียนมากเขาก็จะตอบว่าหนูเรียนคณิตศาสตร์ไปทำไมหนูเรียนวิชานั้นวิชานี้ไปทำไมทั้งที่หนูยังไม่รู้เลยว่าหนูจะเอาไปใช้อะไรในชีวิตจริงนี่จะเป็นคำตอบแรกๆที่ท่านจะเจอครับหากเดินเข้าไปในรั้วโรงเรียนและนี่คือสิ่งหนึ่งที่เราพูดถึงกันบ่อยมากๆว่าเราจะเรียนบางวิชากันไปทำไมถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะเอาไปทำอะไรและที่สำคัญก็คือเด็กเกิน 50% ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าชีวิตนี้เขาต้องการอะไรกันแน่เพราะเขาแทบไม่มีโอกาสได้ค้นหาจุดเด่นของตัวเองเลยผมว่านี่เป็นอีกผลกระทบหนึ่งที่เราจะมองข้ามไม่ได้ถึงแม้ตอนนี้เราจะมองข้ามกันอยู่ก็ตามซึ่งบทนี้คุณดีนเขาเขียนไว้แบบนี้ครับมีคนจำนวนมากที่นำความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับการพัฒนาสิ่งที่เราไม่เก่งมาใช้ไม่ว่าจะเป็นครูอาจารย์พ่อแม่ผู้จัดการหรือผู้มีอำนาจคนอื่นๆสิ่งเหล่านี้ถูกนำมาใช้ในแบบที่ผิดเราต้องโฟกัสที่จุดเด่นของตัวเองและในหลายช่วงที่ผ่านมามีคนจำนวนมากที่ต้องสูญเสียโอกาสดีๆไปเพราะต้องเอาแต่ตั้งคำถามเกี่ยวกับจุดบกพร่องที่ตัวเองมีฉะนั้นแล้วเมื่อใดก็ตามที่คุณตั้งคำถามกับจุดบกพร่องของตัวเองลองเปลี่ยนดูการลงมือทำในสิ่งที่คุณเก่งจะช่วยให้คุณก้าวผ่านสิ่งต่างๆที่คุณคิดว่าเป็นจุดด้อยโฟกัสที่จุดเด่นแล้วเล็งไปที่สิ่งนั้นนั่นคือสิ่งที่คุณอยากจะทำในตอนนี้สำหรับบางท่านที่ยังไม่รู้ว่าจุดเด่นของตัวเองคืออะไรผมอาจจะแนะนำได้แบบนี้อะไรคือสิ่งที่ท่านทำได้เป็นวันเป็นคืนโดยไม่ต้องมีใครมาบังคับและอะไรคือสิ่งที่ท่านอยากจะเรียนรู้ที่จะทำให้ดีโดยไม่ต้องมีใครมาบอกนั่นอาจจะเป็นสิ่งที่เราปรารถนาที่จะทำให้มันเป็นความเชี่ยวชาญก็ได้แล้วก็ลองพัฒนาทักษะนั้นดูหากพัฒนาถึงจุดหนึ่งแล้วรู้สึกไม่ใช่ก็ค่อยเปลี่ยนก็ยังไม่สายครับนิสัยต่อไปที่คุณดีนเขาจะแนะนำก็คือระวังคำแนะนำห่วยๆครับเขาเขียนไว้แบบนี้เลยคำแนะนำที่มีราคาแพงที่สุดในโลกก็คือคำแนะนำห่วยๆนั่นเองเพราะสิ่งนี้ทำลายชีวิตของผู้คนมานักต่อนักแล้วเขาถามประโยคนี้ครับคุณเคยคิดค้นสิ่งประดิษฐ์แนวคิดหรือไอเดียผลงานบางอย่างที่คุณคิดว่ามันสามารถเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้บ้างหรือไม่แต่หลังจากนั้นเมื่อคุณนำเรื่องดังกล่าวไปเล่าให้กับสมาชิกในครอบครัวเพื่อนร่วมงานหรือคนรักพวกเขาก็จะหาเหตุผลที่เขาคิดว่ามันจะไม่ได้ผลทุกท่านเคยเจอประสบการณ์แบบนี้ไหมครับผมจะยกตัวอย่างสมมุติว่ามีใครบางคนอยากจะทำธุรกิจเห็นแล้วว่ามีไอเดียเนี้ยถ้าเอาไปทำเจ๋งแน่เลยแล้วเขาก็เอาไอเดียนี้ไปถามคนใกล้ตัวอาจจะเป็นคนในครอบครัวหรือเพื่อนร่วมงานคำแนะนำที่คนคนนั้นมักจะได้รับก็คืออย่าไปทำเลยมันเสี่ยงแกทำไม่ได้หรอกมันจะเป็นไปได้เหรอมันจะเจอแต่ความเคลือบแคลงใจและความสงสัยนี่คือสิ่งที่เขาจะเจอนี่คือคำนิยามของคำแนะนำห่วยๆครับซึ่งมันอันตรายมากเพราะอะไร
บางคนอาจจะบอกคุณว่าไอเดียของคุณจำเป็นต้องใช้เงินและตอนนี้คุณไม่มีเงินมากพอมันเป็นไปไม่ได้หรอกหรือสิ่งที่แกอยากทำมันมีความเสี่ยงมากเลยนะคิดดีแล้วเหรอนี่แหละครับคือคำแนะนำที่อาจจะทำให้คุณไขว้เขวเวลาที่คุณมีแรงบันดาลใจในการจะทำอะไรสักอย่างจนคุณเลิกสนใจไอเดียที่คุณคิดขึ้นมาเสียซะงั้นนี่เกิดขึ้นตั้งแต่เรายังเด็กครับประสบการณ์แบบนี้ฉะนั้นแล้วหากคุณมีความหวังหรือความปรารถนาที่จะทำอะไรเลือกคนที่จะมาให้คำแนะนำของคุณให้ฉลาดอย่างน้อยเขาจะต้องเก่งในเรื่องนั้นๆบ่อยครั้งเรามักจะขอคำแนะนำเรื่องความรักจากเพื่อนที่โสดเรามักจะขอคำแนะนำเกี่ยวกับการเงินจากคนที่ถังแตกนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมคำแนะนำแย่ๆจึงเป็นคำแนะนำที่มีราคาแพงที่สุดในโลกคำถามก็คือแล้วเราจะเอาชนะเจ้าคำแนะนำห่วยๆนี้อย่างไรเขาแนะนำแบบนี้ครับเราจะมีคำแนะนำแย่ๆหรือฟีดแบ็กแย่ๆเข้ามาตลอดเวลาถึงแม้เราจะไม่ได้ขอก็ตามแต่เราจะต้องสร้างตัวกรองที่ช่วยสกัดกั้นคำแนะนำเหล่านั้นหากมีใครก็ตามต้องการพ่นคำแนะนำแย่ๆออกมาใส่เราขอให้เราฝืนยิ้มให้กับเขาแล้วก็ขอบคุณแค่นั้นไม่ต้องไปเถียงยิ่งคุณเถียงคุณจะยิ่งเสียเวลาและพลังงานไปโดยเปล่าประโยชน์และผมเองก็แน่ใจว่าหลายครั้งที่คำแนะนำแย่ๆเคยสร้างความเจ็บปวดในชีวิตของเราโดยเฉพาะคำวิพากษ์วิจารณ์จากคนที่เราไว้ใจซึ่งในเมื่อเรามีสิทธิที่จะควบคุมและต้องรับผิดชอบชีวิตของตัวเองเราก็จะต้องกำจัดคำแนะนำแย่ๆเหล่านั้นทิ้งไปด้วยตัวเองเราจะต้องเปลี่ยนแปลงที่ตัวเราเองครับเราเปลี่ยนแปลงคนอื่นไม่ได้เลยฉะนั้นสรุปคำแนะนำนี่ครับนิสัยที่คุณจะต้องฝึกก็คืออย่าไปรับคำแนะนำแย่ๆหากคุณต้องการคำแนะนำหรือต้องการเรียนรู้อะไรจากใครขอให้ไปเรียนรู้จากคนที่เขาเก่งในด้านนั้นหรืออย่างน้อยมีความรู้ในด้านนั้นอย่าไปขอคำแนะนำจากคนที่ไม่มีประสบการณ์ในเรื่องนั้นเลยเท่านี้ครับต่อไปจะเป็นบทสุดท้ายที่ผมนำมาให้ learner ได้เรียนรู้นะครับเป็นเคล็ดลับสู่ความสำเร็จจริงๆหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ค่อนข้างหนาแต่ผมเอานิสัยแห่งความสำเร็จมาให้โดยเฉพาะเพราะการสร้างนิสัยจำเป็นต้องทำอย่างสม่ำเสมอหลังจากที่ท่านฟังหนังสือนี้จบก็ใช่ว่าเราจะประสบความสำเร็จเลยแต่ถ้าเราเอาบทเรียนจากหนังสือเล่มนี้ไปค่อยๆพัฒนาปรับปรุงให้ตัวเองดีขึ้นวันละ 1% นั่นแหละครับความสำเร็จหากพูดถึงนิสัยความสำเร็จอันนี้จะเป็นบทเรียนที่สำคัญที่สุดและผมอยากให้ทุกท่านคิดตามนะครับอย่างที่1ใช้ความคิดสร้างสรรค์ในทุกๆวันความคิดสร้างสรรค์เป็นอีกคำหนึ่งที่ลึกซึ้งมากเพราะอะไรความคิดสร้างสรรค์เกิดจากการที่เราใช้เวลาอยู่กับความนิ่งสงบแล้วก็ปล่อยให้จิตวิญญาณภายในผุดความคิดออกมาหากเราปล่อยให้ตัวเองอยู่กับความยุ่งเหยิงใช้ชีวิตไปตามความเร่งด่วนเราจะไม่ได้อยู่กับความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองเลยเขาจึงแนะนำว่าหากเราย่ำอยู่กับที่ทำในสิ่งที่จำเจไม่ต่างจากการวิ่งบนลู่วิ่งของหนูแฮมสเตอร์ไอเดียความสร้างสรรค์ความฝันการคิดค้นสิ่งต่างๆก็จะไม่เกิดขึ้นฉะนั้นให้ลองใช้เวลา10ถึงครึ่งชั่วโมงในการคิดถึงสิ่งต่างๆที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ของท่านเพราะถ้าหากคุณลืมใช้ความคิดสร้างสรรค์ในทุกๆวันมันแปลว่าคุณไม่ได้หล่อเลี้ยงความคิดและจิตใจของตัวเองและมันก็จะเหี่ยวเฉาในท้ายที่สุดอันนี้คือสิ่งแรกครับมันใช้ความคิดสร้างสรรค์ในตัวเองอยู่กับความเงียบสงบปล่อยให้ตัวเองอยู่กับความคิดที่ผุดขึ้นมานิสัยที่2ครับมันสังเกตการทำงานของผู้อื่นแล้วก็ขอบคุณพวกเขามันคือการเห็นการทำงานเป็นการแก้ปัญหานั่นเองการทำงานแท้จริงแล้วคือการแก้ปัญหาครับไม่ใช่การเอาผลประโยชน์หากวันนี้มีใครก็ตามที่มอบสินค้าหรือบริการให้กับคุณลองสังเกตการทำงานของพวกเขาและก็ขอบคุณพวกเขาเพราะเขากำลังสร้างมูลค่าหรือแก้ปัญหาให้กับเราอยู่หากเราเห็นคนอื่นทำงานให้เราด้วยการเป็นมดงานหรือเป็นคนที่มาเอาผลประโยชน์ไปจากเราเราจะไม่มีความสุขในการร่วมงานกับเพื่อนมนุษย์เลยหนึ่งในนิสัยของเศรษฐีเกือบทุกคนก็คือเขาจะเห็นว่าคนที่ทำงานให้เขาเนี่ยคือสิ่งที่ต่อยอดสู่ความสำเร็จคนที่เขาประสบความสำเร็จและมีความถ่อมตัวจะขอบคุณทุกคนที่ทำงานให้กับเขาหรือในทุกๆครั้งที่ท่านกำลังทำงานท่านก็กำลังแก้ปัญหาให้กับผู้อื่นท่านกำลังสร้าง value หรือมูลค่าบางอย่างให้กับสังคมการทำงานคือการแก้ปัญหาครับนิสัยต่อไปคือเก็บออมเงินครับนิสัยการประหยัดเป็นเรื่องที่ต้องฝึกแต่นิสัยของความฟุ่มเฟือยไม่ต้องฝึกเพราะถ้าหากคุณไม่มีเงินเก็บคุณก็จะรู้สึกวิตกกังวลกับอนาคตแต่ถ้าคุณมีเงินเก็บมากพอคุณจะรู้สึกได้ถึงความมั่นคงแล้วคุณก็จะคิดสร้างสรรค์ไอเดียอื่นๆคุณจะมีเวลาไปโฟกัสสิ่งอื่นหากเรามีเงินไม่พอเราจะโฟกัสแค่วันนี้กับพรุ่งนี้ว่าเราจะเอาชีวิตรอดได้หรือเปล่า
การเก็บออมเงินเป็นเรื่องที่สำคัญครับและเป็นเรื่องที่ต้องฝึกอย่ารอให้มีเงินเยอะแล้วเก็บออมแต่เก็บออมเงินตั้งแต่ยังมีน้อยๆนี่คืออีกคำแนะนำหนึ่งจากคุณดีนกราซิโอซีครับมหาเศรษฐีทุกคนจะต้องฝึกนิสัยนี้นิสัยต่อไปของการเป็นเศรษฐีเพิ่มพูนความรู้ให้กับตัวเองหากเราหยุดเรียนรู้นั่นเท่ากับว่าเราตายไปแล้วเขาได้แนะนำไว้ว่าหากคุณต้องการจะมีเงินเก็บไว้ใช้ช่วงเกษียณมากขึ้นมีเวลาเพิ่มขึ้นและมีอิสรภาพมากขึ้นอย่าหยุดเพิ่มพูนความรู้ให้กับตัวเองไม่ว่าท่านจะอยู่ในช่วงอายุใดก็ตามเพราะความรู้คือเครื่องมือยืนยันอิสรภาพในชีวิตความรู้จะนำทางให้เรายกระดับชีวิตของตัวเองดังนั้นครับ lifelong learning เป็นสิ่งที่ต้องทำไม่ใช่ทางเลือกการมีชีวิตแบบ lifelong learning จะทำให้ท่านไม่ตกเป็นพันธนาการของอุปสรรคใดๆนิสัยข้อต่อไปก็คือค้นหาเรื่องดีๆจากความล้มเหลวหรือสิ่งที่ผิดพลาดทุกความล้มเหลวจะมีโอกาสเสมอครับอันนี้อาจจะเป็นคำพูดที่เราจะสงสัยว่ามันจริงหรือเปล่าแต่ถ้าหากเราลองสังเกตดีๆทุกโอกาสมากับความล้มเหลวทุกความล้มเหลวจะมีโอกาสซ่อนอยู่เสมอครับคุณดินเขาแนะนำไว้ว่าถ้าคุณสามารถหาเรื่องราวดีๆจากความผิดพลาดได้ชีวิตของคุณจะเปลี่ยน 1. คุณจะมองเห็นโอกาส 2. คนรอบตัวของคุณจะได้แรงบันดาลใจบางอย่างไปจากคุณด้วยเพราะถ้าคุณสามารถมองหาโอกาสจากความล้มเหลวคุณจะไม่หลีกเลี่ยงความผิดพลาดคนที่เอาหลีกเลี่ยงการมีความรักและความสัมพันธ์พวกเขาก็จะไม่ได้เจอความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมอีกเลยคนที่หลีกเลี่ยงความเสี่ยงหรือไม่กล้าเริ่มต้นทำธุรกิจเขาก็จะล้มเหลวอยู่อย่างนั้นเรื่อยๆและนิสัยสุดท้ายที่ผมจะนำมาให้อย่าตัดสินผู้อื่นครับทำไมเราถึงไม่ควรตัดสินผู้อื่นผมอาจจะตอบแบบนี้ผู้อื่นหรือคนอื่นคือสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเราการไปตัดสินคนอื่นคือการโฟกัสกับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เขาจึงแนะนำว่าเราควรล้มเลิกนิสัยการตัดสินผู้อื่นไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบแต่เราสามารถพัฒนาตัวเองให้ใกล้เคียงกับคำว่าสมบูรณ์แบบได้ฉะนั้นแล้วจงตัดสินตัวเองจงโฟกัสตัวเองเข้มงวดกับตัวเองแต่ผ่อนปรนกับผู้อื่นเพราะเมื่อเราตัดสินผู้อื่นเรากำลังใช้พลังงานความคิดและเวลาไปกับสิ่งที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเราครับหากให้ทุกท่านลองมองกับชีวิตจริงหากเราเปิดโซเชียลมีเดียเราจะเห็นว่ามีคอมเมนต์มีการตัดสินกันต่างๆนานามากมายแต่จะมีคนจำนวนน้อยเท่านั้นที่เป็นนักลงมือทำจริงๆจงเป็นนักลงมือทำอย่าเป็นนักตัดสินผู้อื่นเพราะคุณจะย่ำอยู่กับที่หากคุณเอาแต่มองในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ท้ายที่สุดนะครับคุณดีนได้เขียนส่งท้ายว่าได้โปรดอย่าให้ความสำคัญกับสิ่งที่แกไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นี่คือสิ่งที่คุณยายเคยได้บอกเขาไว้อย่าได้ให้ความสำคัญกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ในอดีตเพราะช่วงเวลาในอดีตคือการค้นคว้าและการพัฒนาจงปล่อยให้อดีตผ่านไปและเก็บเกี่ยวเพียงแค่สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่ออนาคตติดมือมาด้วยเท่านั้นก็เพียงพอแล้วลองดูว่ามีแนวทางหรือกลยุทธ์อะไรบ้างที่จะเอามาพัฒนาชีวิตให้ดีขึ้นกว่าปัจจุบันแน่นอนว่าคุณไม่สามารถเอาบทเรียนเหล่านี้มาปรับใช้แล้วชีวิตดีขึ้นภายในชั่วข้ามคืนนั่นอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีด้วยซ้ำเพราะความสำเร็จที่เกิดขึ้นเร็วมันอันตรายเสมอแต่ความสำเร็จที่ค่อยๆเกิดขึ้นจากการตัดสินใจกระทำวันแล้ววันเล่านั่นแหละคือความสำเร็จที่ยั่งยืนและในตอนนี้เลิร์นเนอร์ทุกท่านมีนิสัยแห่งความสำเร็จแล้วครับทั้งหมดนี้คือนิสัยแห่งความสำเร็จที่คุณดีนกราซิโอซีได้เขียนลงไปในหนังสือลองนำมันมาฝึกนิสัยที่ยอดเยี่ยมต้องฝึกความมีวินัยความประหยัดความสามารถในการตั้งเป้าหมายและมีวิสัยทัศน์สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ต้องฝึกและเราฝึกได้ส่วนนิสัยที่ไม่ดีไม่จำเป็นต้องสนใจเลยก็ได้ไม่ต้องฝึกก็ได้เพราะถ้าวันหนึ่งเราไม่ฝึกตัวเองนิสัยที่ไม่ดีมันก็จะเข้ามาหาเราความสำเร็จเป็นเรื่องยากครับแต่เพราะมันยากมันถึงมีความหมายเพราะมันยากมันถึงมีคุณค่าถ้ามันง่ายแล้วมันธรรมดาเราจะทำกันไปทำไมนี่คือบทเรียนจากหนังสือนิสัยของเศรษฐีประตูสู่ความมั่งคั่งและความร่ำรวยที่ผมนำมาให้กับเลิร์นเนอร์ทุกท่านในวันนี้นะครับเป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่ทำให้เราได้กลับมาโฟกัสว่านิสัยของเราในตอนนี้กำลังพาเราไปในทิศทางไหนและเช่นเคยครับหากทุกท่านอยากได้เนื้อหาจากหนังสือเล่มนี้คุณผู้ฟังสามารถซื้อได้จาก The Library Shop นะครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระหากทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณและเป็นเกียรติมากครับที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library และตัวผมเองขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของ Learner ทุกท่านครับสวัสดีครับ